ในยุคที่มนุษย์ก้าวล้ำด้วยเทคโนโลยีกระทั่งสามารถให้ปัญญาประดิษฐ์แปลภาษาได้ในพริบตาแต่เมื่อ170ปีก่อนการถอดรหัสอักษรโบราณนั้นกลับเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษยชาติเมื่อนักวิชาการ4คนต้องแข่งขันกันถอดรหัสตัวอักษรลิ่มหนึ่งในระบบการเขียนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกภายใต้แรงกดดันและข้อจำกัดมากมายพวกเขาจะพิสูจน์ได้หรือไม่ว่าภาษาที่สาบสูญไปกว่า 2,000 ปีจะถูกถอดรหัสได้อีกครั้งติดตามได้ในการแข่งขันถอดรหัสลับเมื่อนักวิชาการ4คนเปิดประตูสู่โลกโบราณ1. จดหมายที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ปลายฤดูร้อนของปี 1856 บุรุษไปรษณีย์ผู้หนึ่งก้าวลงมาจากรถม้าส่งจดหมายหน้าตึก3ชั้นในย่านเมแฟร์ใจกลางกรุงลอนดอนเขาถือซองจดหมายที่ปิดผนึกด้วยขี้ผึ้งเดินข้ามธรณีประตูเข้าไปและส่งมอบให้กับเสมียนคนหนึ่งจดหมายฉบับนี้ถูกส่งถึงเอ็ดวินนอริสเลขาธิการของสมาคมเอเชียศึกษาแห่งบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์หนึ่งในสถาบันวิจัยชั้นนำของยุโรปบุรุษไปรษณีย์ไม่มีทางรู้เลยว่าซองจดหมายในมือของเขาจะช่วยเปลี่ยนแปลงความเข้าใจเกี่ยวกับจุดกำเนิดของอารยธรรมมนุษย์และจุดประกายการแข่งขันครั้งสำคัญที่จะสร้างชื่อเสียงระดับนานาชาติเดิมพันในครั้งนี้คือการจารึกชื่อในหน้าประวัติศาสตร์ในฐานะผู้ที่สามารถไขความลับที่ท้าทายที่สุดในรอบศตวรรษภายในจดหมายฉบับนั้นวิลเลียมเฮนรี่ฟ็อกทาวบอตนักประดิษฐ์ผู้มั่งคั่งและหลงไหลในปริศนาทางปัญญาได้ท้าทายให้มีการพิสูจน์ความสามารถในการถอดรหัสอักษรลิ่มการแข่งขันที่จะเปลี่ยนแปลงวงการวรรณคดีและภาษาศาสตร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น 2. ตัวละครผู้ท้าชิง4นักผจญภัยผู้กล้าการแข่งขันครั้งนี้รวบรวมนักวิชาการผู้โดดเด่น4คนซึ่งแต่ละคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันคนแรกคือเฮนรี่คอสวิกโรดินสันนายทหารหนุ่มวัย23ปีแห่งบริษัทอีสต์อินเดียที่เปอร์เซียเขาแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ด้านภาษาความสามารถในการปีนเขาเพื่อค้นหาจารึกโบราณและความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะทำบางสิ่งให้โลกจดจำพวกเขาแข่งขันคนที่2คือเอ็ดเวิร์ดฮิงส์บาทหลวงที่อยู่ในชนบทของไอร์แลนด์ผู้มีความฉลาดล้ำลึกและหิวกระหายการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานในความสามารถด้านภาษาของเขาก่อนหน้านี้เขาได้แปลข้อความลึกลับที่เขียนด้วยอักษรไฮโรกลิฟของอียิปต์และภาษาฮีบรูโบราณคนที่3คือวิลเลียมเฮนรี่ฟ็อกทาวบอตผู้ซึ่งสร้างชื่อเสียงจากการคิดค้นวิธีการบันทึกภาพลงบนกระดาษที่ผ่านการเตรียมด้วยสารเคมีไวแสงจนได้รับฉายาบิดาแห่งการถ่ายภาพร่วมกับชาวฝรั่งเศสลุยส์ชาร์กมันเดกาแดเขาหันมาหลงไหลในการถอดรหัสภาษาอัสซีเรียนบาบิโลเนียนจนถึงขั้นท้าทายให้มีการแข่งขันครั้งประวัติศาสตร์นี้คนสุดท้ายก็คือจูเลียสออฟเพิร์ตนักภาษาคลาสสิกและนักผจญภัยวัย31ปีเขาได้เข้าร่วมคณะสำรวจทางวรรณคดีของฝรั่งเศสในบาบิโลนและเมโสโปเตเมียตอนเหนือมาเป็นเวลา3ปีทั้ง4คนนั้นต่างมีจุดร่วมอย่างหนึ่งคือความมุ่งมั่นที่จะไขความลับของอารยธรรมโบราณแม้ว่าแต่ละคนจะมีแรงจูงใจที่แตกต่างกันทั้งความอยากรู้อยากเห็นที่ไร้ขอบเขตความรักในความเสี่ยงและความทะเยอทะยานที่จะสร้างชื่อเสียง 3. เดิมพันที่ยิ่งใหญ่ความลับบนแท่งดินเหนียวก่อนทศวรรษที่ 1840 ชาวยุโรปยังไม่มีความเข้าใจเชิงลึกเกี่ยวกับอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่เริ่มก่อตัวขึ้นตามแนวแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสราว 2,000 ปีก่อนคริสตกาลแม้ว่าจะมีการกล่าวถึงในพระคัมภีร์ไบเบิลและงานเขียนของนักประวัติศาสตร์โบราณในพิพิธภัณฑ์บริติชซึ่งเป็นแหล่งเก็บโบราณวัตถุชั้นนำของโลกซากอารยธรรมอัสซีเรียและบาบิโลนรวมถึงข้อเขียนที่สลักบนอิฐดินเหนียวและหินถูกจัดแสดงในตู้เล็กๆขนาดเพียง3ตารางฟุตเท่านั้นออสเทนเฮนรี่เลยาร์ดบุตรชายของข้าราชการอาณานิคมอังกฤษเมื่ออายุ22ปีนั้นเขาหนีจากความจำเจในสำนักงานกฎหมายของลุงออกผจญภัยตามเส้นทางห่างไกลในจักรวรรดิออตโตมันเขาถูกโจรปล้นถึง3ครั้งและครั้งหนึ่งถูกทิ้งให้เดินเท้าเปล่าในทะเลทรายแต่ประสบการณ์เหล่านี้กลับนำพาเขาไปสู่การค้นพบซากอารยธรรมโบราณที่ยิ่งใหญ่การค้นพบของเลยาร์ดได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งเมื่อเขาและผู้ช่วยชาวอาหรับคริสเตียนฮอมมุสรัตซัมได้ขุดค้นพบพระราชวังอัสซีเรียอายุ 2,500 ปีที่ประดับด้วยภาพนูนต่ำบนหินอะลาบัสเตอร์อันงดงามและมีรูปปั้นเทพเจ้าและสัตว์ประหลาดเฝ้าอยู่
พวกเขายังค้นพบแผ่นดินเหนียวจารึกนับพันชิ้นในห้องสมุดหลวงของกษัตริย์เซนนาเคริปแห่งนครนีนาเวจารึกเหล่านี้ถูกเขียนด้วยอักษรลิมระบบการเขียนที่เก่าแก่โดยนักเขียนสมัยก่อนชาวอัสซีเรียและบาบิโลนใช้ก้านต้นอารันโดโดเน็กซ์พืชที่เติบโตในพื้นที่ชุ่มน้ำของตะวันออกกลางมาผ่าปลายให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วกดลงบนดินเหนียวเปียกก่อนจะนำไปเผาในเตาทำให้แทบจะไม่มีวันเสื่อมสลายอักษรลิมนี้แพร่หลายไปทั่วโลกโบราณมันถูกใช้เขียนภาษาต่างๆถึง15ภาษาและดำรงอยู่ยาวนานถึง 2,500 ปีแต่เมื่อกระดาษปาปิรุสค่อยๆเข้ามาแทนที่ดินเหนียวและมีตัวอักษรใหม่ๆเกิดขึ้นอักษรลิมก็ค่อยๆสูญหายไปจนกระทั่งราวคริสตวรรษที่2ความรู้เกี่ยวกับการอ่านและความหมายของตัวอักษรเหล่านี้ก็เลือนหายไปจากความทรงจำของมนุษยชาติ 4. การแข่งขัน60วันแห่งการถอดรหัสทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อทาวบอตส่งจดหมายถึงสมาคมเอเชียศึกษาเสนอว่าเขาจะส่งคำแปลของตนเข้ามาเปรียบเทียบกับคำแปลของรอดินสันซึ่งกำลังทำงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บริติชหลังจากการเจรจากับรอดินสันและพิพิธภัณฑ์ทาวบอตได้รับสำเนาลายเส้นของจารึกในเดือนมกราคมปี 1857 และเริ่มลงมือทำงานในวันที่ 21 มีนาคมสมาชิกของสมาคมมาประชุมกันที่ถนนนิวเบอร์ลิงตันแขกรับเชิญคือจูเลียส ออฟเพิร์ตนักวิชาการวัย 31 ปีผู้เพิ่งกลับจากการสำรวจทางวรรณคดีในบาบิโลนเขาขอร่วมแปลจารึกด้วยขณะเดียวกันเอ็ดวิน นอริสเลขาธิการสมาคมก็ส่งสำเนาจารึกไปให้ฮิงส์ที่บ้านพักบาทหลวงใกล้เบลฟาสต์จึงเป็นที่มาของการที่มีผู้ร่วมแข่งขันการแปลครั้งนี้ถึง 4 คนนอริสกำหนดเส้นตาย 2 เดือนสำหรับการส่งคำแปลหลังจากนั้นคณะกรรมการ 6 คนซึ่งประกอบไปด้วยนักประวัติศาสตร์และนักภาษาศาสตร์ชั้นนำของอังกฤษจะเปรียบเทียบคำแปลทั้ง 4 ชุดนอริสกำหนดการประชุมของสมาคมในวันพุธที่ 20 พฤษภาคมเมื่อซองคำแปลทั้ง 4 จะถูกเปิดต่อหน้าพยานแต่การแข่งขันกลับไม่ได้เป็นไปอย่างยุติธรรมนักฮิงส์ได้รับสำเนาจารึกล่าช้าอย่างไม่มีคำอธิบายในวันที่ 26 เมษายนซึ่งเหลือเวลาเพียง 18 วันก่อนถึงกำหนดส่งเขาเขียนถึงทาวบอตว่าผมจะแปลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่เวลาที่ให้มาสั้นมากผมคงแปลได้ไม่เกินครึ่งของจารึกฮิงส์แทบจะแน่ใจว่ารอลินสันผู้ที่มีความขัดแย้งกับเขามาก่อนอยู่เบื้องหลังความล่าช้านี้จารึกที่พวกเขาต้องแปลเป็นแท่งแปดเหลี่ยมหรือที่เรียกว่าปริซึมสูงประมาณ 16 นิ้วมีข้อความอักษรลิมจารึกอยู่ 800 บรรทัดโดยเชื่อว่ามีอายุราว 11,000 ปีก่อนคริสตกาลบันทึกพงศาวดารของกษัตริย์ทิกรัตปิเลเซอร์ที่ 1 ผู้ขยายอาณาจักรอัสซีเรียไปถึงซีเรียและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนภายในบรรจุเรื่องราวการทำสงครามโครงการก่อสร้างการอุทิศวิหารการล่าสัตว์และการส่งสวยจากดินแดนห่างไกลในจักรวรรดิทั้งหมดนั้นถูกจารึกด้วยตัวอักษรขนาดเล็กบนแท่งดินเหนียวเผาที่ถูกยึดติดกัน 5. บทสรุปที่น่าทึ่งวันแห่งการตัดสินในวันพุธที่ 20 พฤษภาคมปี 1857 คณะกรรมการตัดสิน 6 คนได้มารวมตัวกันที่คฤหาสน์ของสมาคมเอเชียศึกษาบนถนนนิวเบอร์ลิงตันเฮนรี่ ฮาร์ต มิลแมนประธานคณะกรรมการแกะผนึกซองต่อหน้าเพื่อนร่วมงานกรรมการอีกท่านก็ยืนยันว่าคำแปลทั้ง 4 นั้นถูกทำขึ้นในสถานที่ต่างกันและห่างไกลกันและผู้แปลทั้ง 4 ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน H.H. วิลสันประธานสมาคมสังเกตว่าฮิงส์ทำได้เพียง 28 จาก 54 ส่วนในเวลาอันจำกัดที่ได้รับส่วนออฟเพิร์ตทำได้เพียง 21 ส่วนมีเพียงงานของนายฟ็อก ทาวบอตและเซอร์เฮนรี่ รอดินสันเท่านั้นที่สมบูรณ์แม้ว่าในตอนแรกผลงานจะดูไม่น่าประทับใจนักผู้แปลแต่ละคนต่างประสบปัญหากับคำศัพท์ที่ไม่คุ้นเคยและความเป็นไปได้หลากหลายในการอ่านตัวอักษรพวกเขาเห็นต่างกันในชื่อสัตว์ป่าเมืองประเทศและกษัตริย์ผู้อยู่ใต้อาณานิคมแต่เมื่อคณะกรรมการพิจารณาลึกลงไปในคำแปลพวกเขากลับประหลาดใจถึงความคล้ายคลึงกันของคำแปลทั้ง 4 ฉบับในย่อหน้าหนึ่งผู้แปลทั้ง 4 นั้นเขียนชื่อ 39 ประเทศในลักษณะที่เหมือนกันทุกประการคำตัดสินของคณะกรรมการเป็นเอกฉันท์พวกเขาประกาศว่ามีความสอดคล้องกันอย่างเข้มแข็งในความหมายที่ถูกกำหนดและในบางครั้งก็มีการใช้คำที่เหมือนกันอย่างน่าประหลาดวารสารวรรณกรรมหนังสือพิมพ์และนิตยสารของอังกฤษต่างสนับสนุนคำตัดสินนี้และเฉลิมฉลองความสำเร็จว่าเป็นหนึ่งในการค้นพบทางวิชาการที่สำคัญที่สุดของศตวรรษที่ 19
การค้นพบที่เปลี่ยนโลกความสำเร็จในการถอดรหัสอักษรอัคคาเดียนได้เปิดประตูสู่การแปลภาษาซูเมเรียนซึ่งเป็นภาษาที่ไม่เกี่ยวข้องกันแต่ใช้สัญลักษณ์อักษรริมเช่นเดียวกันจารึกนับพันชิ้นที่ขุดพบในเมโสโปเตเมียตอนใต้ได้เผยให้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีและชีวิตประจำวันของชาวซูเมเรียนเก่าแก่กว่าจารึกอัคคาเดียนจากนีนาเวกว่า 1,000 ปีและจนกระทั่งการค้นพบที่สำคัญอีกครั้งมาเกิดขึ้นในช่วงต้นทศวรรษที่ 1870 เมื่อจอร์จ สมิธนักวิชาการอัคคาเดียนวัย 32 ปีจากครอบครัวชนชั้นแรงงานในลอนดอนกำลังศึกษาคอลเลกชันที่พิพิธภัณฑ์บีติสในช่วงพักกลางวันจากงานที่โรงพิมพ์เขาพบแผ่นดินเหนียวขนาด 6x5 นิ้วจากนีนาเวและจากการใช้พื้นฐานการแปลก่อนหน้านี้ของนักแปลทั้ง 4ทำให้เขาสามารถแปลจารึกที่ค้นพบนี้ได้โดยพบว่าจารึกนั้นเล่าเรื่องของกษัตริย์ชื่ออูตานับสติผู้ได้รับการเตือนจากเทพเจ้าว่าจะเกิดน้ำท่วมโลกจึงสร้างเรือลำใหญ่และปีนขึ้นไปอยู่ในนั้นเรื่องเล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์กิลกาเมชซึ่งถูกเขียนขึ้นก่อนเรื่องราวของโนอาห์ในคัมภีร์ปฐมกาลที่นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่าเขียนขึ้นราว 2,100 ปีก่อนคริสตกาลหนึ่งในตำนานพื้นฐานของอารยธรรมตะวันตกถูกค้นพบว่ามีต้นกำเนิดมาจากที่ราบลุ่มเมโสโปเตเมียการถอดรหัสอักษรริมไม่เพียงเปิดเผยให้เห็นถึงอารยธรรมที่สาบสูญแต่ยังแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ในอดีตนั้นมีความซับซ้อนทางความคิดและจิตวิญญาณที่ไม่ต่างจากปัจจุบันความสำเร็จในครั้งนั้นยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักภาษาศาสตร์และนักวรรณคดีรุ่นหลังในการถอดรหัสภาษาโบราณอื่นๆท้ายที่สุดการแข่งขันได้พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้ภาษาจะสูญหายไปนานเพียงใดแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือเราก็จะสามารถไขความลับและเข้าใจอดีตของเราได้อีกครั้ง